นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพวกแข่งขันการ reaction นะผมวันนี้การ reaction นะครับ Only Friend the Series เพื่อนต้องห้าม EP ที่ 8 นะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ EP ที่แล้วนี่คือแบบเหมือนเรจะได้ทุกอย่างนะครับผมทั้งที่จริงๆในมุมของเรานะเรทำไม่ดีไว้มากๆแต่สายบทก็เขียนเหมือนกับว่าให้เรนะครับเพื่อนๆให้อภัยเพื่อนๆเข้าใจเพราะว่าเรต้องการจะพูดความจริงแล้วคนที่พังที่สุดเป็นท็อปแทนนะฮะแล้วตัวมิวเองก็มาเทิร์นเป็นคนร้ายเฉยเลยนะครับผมแล้วก็กลับไปคั่วกับเรเฉยเลยซึ่งไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเป็นการประชดชีวิตหรือเปล่านะฮะจริงๆในมุมมองเราก็มองว่าเป็นการประชดชีวิตนะฮะแล้วก็ไปคบกับเรเฉยนะครับผมเรเหมือนจะเป็นคนที่ได้ทุกอย่างแต่กลายเป็นว่าเรจะยอมเสียหลายอย่างไปหรือเปล่าก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเรก็อยากได้ทุกอย่างเหมือนกันเราว่าจริงๆนะถ้ามองในมุมของด้านมืดหรือด้านสีเทาๆหรือว่าเรตอนนี้เทาสุดแล้วนะเท่ากับบอสตันด้วยซ้ำตอนเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อนะครับผมตอนนี้กับ Only Friends เพื่อนต้องห้าม EP ที่ 8 ครับแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนทาง GMTV นะครับผมที่อนุญาต reaction ได้นะครับไปดูกันเลย Only Friends เพื่อนต้องห้าม EP ที่ 8 ครับไปเลยมึงไปเอาคลิปมาได้ยังไงเอกกับความเป็นเพื่อนของเราเหอะตอนที่มากับท็อปอะมึงเคยเห็นกูเป็นเพื่อนปะเราแค่อยากรู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะให้โอกาสเราทำไมคำว่ารักของท็อปมันทำเราเจ็บพี่เหี้ยอย่างนี้วะเราทำให้มิวกลับมารักเราให้ได้ท็อปคือตัวแบบคนที่กูควรจะรักอะเป็นมึงก็ได้นะ Save me มาเฮ้ยเชื่อมเป็นไรเปล่าไม่ได้ละเราว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างเฮ้ยเธอเดี๋ยวเธอทำไรก็เราจะไปเตือนมันไงว่าเลิกทำตัวแบบนี้รู้บ้างแต่มันคบไอเล่อะแม่งแดกเราทุกวันขาดเรียนเพื่อนโทรไปก็ไม่รับเตือนเฮียอะไรแม่งไม่ฟังจากเด็กดีๆเนี่ยแม่งกลายเป็นเด็กเฮียไปแล้วแต่เธอจะทำอย่างนั้นไม่ได้ทำไมจะไม่ได้วะเราเป็นเพื่อนมันนะเว้ยเพื่อนไม่ใช่เจ้าของชีวิตกันนะเชื่อมใจเย็นเรารู้ว่าเธอเป็นห่วงมิวอะแต่
แต่มิวมันโตแล้ว ชีวิตมันจัดการเองได้เธอ คนอย่างไอ้มิวอ่ะถ้ามันไม่ไหวอ่ะวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็เดินกลับมาหาเธอเองเธอรออยู่ตรงนี้แหละเนี่ยเขารอเป็นเพื่อน กินดีกว่านะ เห็นไหมคบกับเลชีวิตจะดีจริงเหรอ ใครมีเพื่อนแบบเชื่อมเนี่ยโชคดีจังเลยนะ เนี่ย แต่เราโชคดีมากกว่านะ ที่เรามีพี่อ้วนแฟนอะ ค่ะถึงมากใจเย็นเจนเก่งมากเก่งมาก บอกแล้วให้มิวมันได้ไปเรียนรู้ชีวิตก่อน จะได้รู้ว่าใครดีใครเลวกันแน่จริงๆแล้ว อยู่ไฟแช็กเลยดิ กูว่ามึงเลิกดูดบุหรี่ดีกว่ามั้ง ถ้าจะไม่พกไฟแช็กแบบเนี้ย กูจะได้หาเรื่องคุยกับคนอื่นได้ไง แล้วแขนเป็นไงบ้างอะหายดียัง ดีแล้ว เดี๋ยวนี้กูต้องไปขึ้นศาลนี่ก็ไม่รู้จะโดนอะไรบ้าง ก็สมควรแล้วเปล่าวะ เมาแล้วขับอะยังไงก็ผิดอยู่ดีเว้ย ต่อให้มึงไม่ได้ชนใครก็เหอะ รู้แล้วแจมทำไมวะ สำนึกแล้วไง แล้วมึงกับมิวนี่ยังไงวะ กูได้ข่าวว่าเขาเลิกกับไอ้ท็อปแล้วนี่ ดีใจด้วยนะ มึงจะได้ข้ามเฟรนด์โซนสักทีหนึ่งอะ ก็ดี แต่ก็ต้องดูกันไปก่อนนะมึง อย่างน้อยเขาก็ให้กูข้ามเส้นเพื่อนเขาได้แล้วอ่ะ ก็โอเค ก็ดีแล้วนี่ มึงจะได้เลิกแอบรักสักทีมึงโคตรเสียเวลาเลยนะ พูดถึงตัวเองอยู่เลยเนี่ย โอเคปะเนี่ย ทำไมกูจะต้องไม่โอเควะ มึงได้เป็นแฟนกับคนที่มึงแอบรักเลยนะเว้ยแม่งโคตรฝันที่เป็นจริงอะ ถ้ากูกับมึงยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่ปะ เพื่อนเนาะกูกับมึงไม่เคยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วเปล่าวะเราสองคนไม่มีอะไรเหมือนกันเลยเว้ย แล้วอีกอย่าง กูก็ไม่รู้จะเป็นเพื่อนกับมึงไปทำไมวะ แต่ตอนอยู่กับมึงอ่ะ กูโคตรมีความสุขเลยนะเว้ย เดี๋ยวมึงก็มีความสุขตอนที่มึงได้ใช้เวลากับไอ้มิวอะสิ่งที่มึงทำกับกูอะนะ เดี๋ยวมึงก็ได้ทำกับมิวเผลอๆมึงอาจจะมีความสุขกว่าก็ได้ อุ้ยน้อยใจอ่ะ รู้เลยว่าน้อยใจอ่ะ แซน มึงปล่อยกูไปสักทีเถอะ พี่เป็นอะไรของพี่วะ พี่จะเอาไงกันแน่อะพี่มาถามจีบผมก่อนนะเว้ย เอ้า ไอ้ พี่โย ปั๊กพี่โยเกิดอะไรขึ้นอะ ไม่มีอะไร พวกมึงกลับไปกันครับ มึงอยู่นี่ก่อนไอ้แซน มึงมาช่วยกูหาคำตอบหน่อยดิว่าพี่มึงอะเป็นเหี้ยอะไร มึงรู้ปะตอนแรกอะพี่มึงอะตอกกูมาเป็นเดือนเลยนะ กูนี่ใจแข็งไม่ยอมเล่นด้วย แต่พอตอนเนี้ยกูอยากจะจริงจัง อยากย้ายไปอยู่ด้วย พี่มึงบอกไม่เอาด้วยแล้วอะหมายความว่าอะไรวะ กลัวความรักหรือเปล่า กลัวความผูกมัดหรือเปล่าจริงๆแล้วว่า
มึงคิดว่ามันง่ายสำหรับกูเหรอปักมึงคิดว่านี่เป็นครั้งแรกที่กูเจอเรื่องแบบนี้เหรอกี่คนแล้วว่าที่กูรัก ที่กูใส่เกียร์หมาเต็มร้อยกูแม่งทำให้ทุกอย่างอ่ะกี่คนแล้วที่กูปั๊มกุญแจห้องให้เขาไปอ่ะแต่สุดท้ายเขาก็เอามาคืนกูกันหมดอ่ะกูแค่ไม่อยากให้มึงให้ความหวังกูแล้วสุดท้ายมึงก็ทิ้งกูไปอีกคน อันนี้ไม่เข้าใจเลย ถ้าพี่คิดว่าบนโลกเนี่ยมันจะไม่มีใครจริงจังกับพี่แล้ว จะจีบผมทำไมวะ จะต๊อกผมทำ ผม ไม ว่าพี่คงอยู่คนเดียวอ่ะ ถูก อย่ามาทำตัวไร้สาระ ไปจีบเขาเองแท้ งั้น ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องมีผมเลยดิ ๆถูกต้อง อันนี้บท เราก็เลิกกันเถอะ บทนี้บงไปนิดนึงนะ ไอ้ปักมึงเข้ามาคุยกันดิวะ ก็ควรเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ก็พอถึงจะจริงจังแล้วไม่ได้จริงจัง ถามว่ามีคนแบบนี้ไหมมีนะฮะ อยากเริ่มต้นความรัก พอเริ่มต้นไปเสร็จแล้วก็กลัว ไม่กล้าเดินต่อ แล้วก็ถอยตัวเองกลับมา มีเยอะเลยแหละเพราะนี่ดูดวงมาก็เจอหลายเคส มึงเคยห้ามไม่ให้กูสูบไม่ใช่เหรอทำไมอยากสูบเองอะ ก็อยากลองทำอะไรที่ไม่เคยทำบ้างอะ ก่อนหน้านั้นบอกว่าถ้ารู้อยู่แล้วว่าไม่ดีจะทำไม ฟิลดีว่ะ ไว้วันหลังกูจะเอาตัวใหม่มาให้ลองบ้าง เป็นคนที่เคยรักเนี่ยเป็นคนรักแล้วก็จะแบบรู้สึกแบบเลิกกับฉันแล้วไปเป็นแบบนี้นะ โลก จะรีบไปไหนอ่ะคุยกันก่อนสิ ไม่มีอะไรจะคุยด้วยอ่ะ เดี๋ยวนี้ดูดบุหรี่ด้วยเหรอ รู้ได้ไง ก็เห็นดูดไกลเลยที่หลังมอ แล้วยุ่งอะไรด้วยอ่ะ เราอยากลองอ่ะ อยากลองไม่ได้ว่าหรอก แต่ระวังติดแล้วกัน เราเป็นห่วง ทำไมอ่ะ เราจะติดไม่ติดก็เรื่องของเราปะชีวิตเรา แล้วตอนนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้วด้วยอ่ะ แน่ใจเหรอ แน่ใจเหรอ นี่ตกลงจะเลิกไอ้เลจริงๆใช่ไหม ทำไมอ่ะ มีปัญหาอะไรปะแล้วเลนไม่ดีตรงไหนหรอ อย่างน้อยมันก็ไม่เคยโกหกเราอ่ะ แล้วมันก็รักเราจริง ถ้ามันรักมิวจริงนะมันคงไม่พามิวทำเรื่องไม่ดีหรอก ถูก ๆ แค่สูบบุหรี่เนี่ยนะเรื่องไม่ดี แล้วอีกอย่างนะ ไอคนที่รักเราจริงเนี่ย มันต้องทำแบบท็อปใช่ปะ ก็ไม่ต้องทำแบบท็อปไม่ต้องทำแบบเรย์อะแต่ไม่ใช่ใครทั้งนั้นแหละเฮ้ยอยากจะด่ามากตอนนี้อยากจะด่ามิว ที่ฉันรู้ไปไหนก็ใจมันยังอยู่ตรงที่เดิมกี่ทีกี่ทีที่ฉันรู้เป็นเพื่อน
ไปเล่นต่ออ่ะ กูว่าจะไปทำงานพอดีอะ เฮ้ยอย่าเพิ่งดิมันไม่ตอบข้อความกูเลยอ่ะอืม กูยุ่งๆอะแล้วกูก็รู้สึกว่าอะไรที่มันไม่สำคัญ กูแค่อ่านเฉยๆก็พอ มึงรู้ปะกูไปขึ้นศาลมาแล้ว เขาบอกให้กูไปรายงานตัวไปเป็นประโยชน์ด้วยอ่ะ แล้วเขาก็ให้กูเลือกด้วยนะ ว่าจะไปทำอะไร มีบ้านพักคนชรากวาดถนน แล้วก็ไปเล่นดนตรีให้เด็กฟังอ่ะโคตรน่าเบื่อเลยนะ เหรอ ไปเป็นเพื่อนกูปะ ไม่เอาอะกูไม่ได้ทำผิดกับมึงด้วยนี่ทำไมกูต้องไปด้วยวะ โอ้ยกูอยากหาเพื่อนไปอ่ะเป็นเพื่อนกูหน่อยดิกูว่าจะไปเล่นดนตรีให้เด็กฟังอ่ะ อย่างน้อยก็คงจะไม่ร้อน ดีกว่าไปกวาดถนน มึงเล่นดนตรีเป็นด้วยเหรอ ก็ไม่เป็นอะดิ แต่กูร้องเพลงได้ไง แล้วก็ให้มึงเล่นกีตาร์นะ ไม่เอาอะมันไม่ใช่ธุระของกูอะถ้ามึงอยากหาเพื่อนไปอะมึงก็ไปชวนไอ้มิวดิ ประชดอีกลูกอ่ะ ก็ไอ้มิวมันเล่นกีตาร์ไม่ได้ไงนะไปกับกูหน่อยนะ เหมือนไปให้ความหวังเขาเนี่ย ไม่ใช่แค่ช่วยกูนะเว้ย แต่มึงยังได้ทำเพื่อเด็กๆ ที่เขาไม่มีพ่อไม่มีแม่ เขาจะได้ฟังเพลงจากมึงสัก2-3 ชั่วโมงนะกูจะได้ไปโม้ให้เด็กๆฟังด้วยไงว่านี่คือนักร้องสุดหล่อประจำมหาวิทยาลัยนะ ใจอ่อนเนี่ย แล้วก็ยอมเนี่ย ต้มยำเส้นเล็กรสเจ็ดเผ็ดแบบนรกถามหา มีอะไรก็รีบพูดมา ไม่มีเวลาให้คนตอแหล เชื่อม เราขอโทษนะ เราทำเพื่อนเชื่อมเจ็บ แต่ที่เรามาวันนี้อะเพราะว่าเราเป็นห่วง ห่วงเรื่อง มิวไม่เหมือนเดิมอ่ะ แล้วใครล่ะที่ทำให้มันเป็นแบบเนี้ย จริงๆเราก็ห่วงมันนั่นแหละ เราก็ไม่ได้ชอบหรอกนะที่มันไปไหนมาไหนไกลเลยอะแต่ก่อนนะก็คอยช่วยกันห้าม แต่เดี๋ยวนี้พากันลงเหว จริงๆเราเคยเชียร์ท็อปนะทำไมท็อปถึงทำแบบนี้วะ ไอ้บอสตันนี่มันมีค่ามากพอที่จะให้แลกไก่มิวเหรอ ฮะ ยังไงอะมันเด็ดมากเลยเหรอ คือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่ว่าเชื่อมฟังเราหน่อยเถอะถ้าเชื่อมช่วยเราได้ ช่วยเราหน่อย คือสุดท้ายแล้วถ้ามิวไม่ได้กลับมาคืนดีกับเราก็ไม่เป็นไรเว้ยแต่ว่า เราไม่อยากเห็นมิวพังเพราะเราอะนะ ช่วยเราหน่อยเถอะ มันเป็นความรู้สึกผิดนะ อันนี้เข้าใจท็อปเหมือนกัน มันเหมือนกับแบบเลิกกับเราไปทำไมต้องทำตัวสมมาเลเทเมา มันก็ไม่ควรถูกปะ ขอบคุณนะพี่ที่ยังนึกถึงผมอ่ะ ก็นึกถึงตลอดอะคือจริงๆอยากจะชวนมาทำงานตั้งแต่ตอนฝึกงานแล้วทำงานก็ดีวินัยก็เยี่ยม ไม่ได้ง่าย ๆ นะ ในวงการเนี้ย ขอบคุณครับพี่ คือให้เข้าเรื่องเลยแล้วกันคือที่พี่เรียกมาเนี่ยบริษัทพี่อะกำลังจะทำ CG animation ให้กับค่ายหนักในไทยค่ายใหญ่ค่ายหนึ่งเลยอยากจะชวนนิกมาทำอะสนใจเปล่า เฮ้ย สนใจพี่ ไม่ต้องรีบตอบ ค่อยๆตอบ ค่อยๆคิด คือพี่ต้องบอกก่อนว่าโปรเจกต์เนี้ยคือมันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากนิกต้องใช้เวลากับมันพอสมควรเลยอะต้องทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำอะถ้ามีแฟนนะ ไม่มีเวลาให้แฟนแน่นอน งั้นไม่ต้องห่วงเลยพี่ ผมไม่มีแฟน ตัวคนเดียวอ่ะ งั้นก็ดี เพราะว่านิกต้องใช้เวลาอยู่กับพี่อีกนานเลย เอาละเว้ย แล้วพี่อะเป็นไงบ้าง กับพี่ตั้มปะที่คบกันตั้งแต่เรียนจบอะ
เลิกไปแล้วเพราะพี่ทำงานอย่างนี้ยแหละ เลิกกันแล้ว มีปัญหาหลายอย่างอะ พอดีพี่ไม่รู้อะ ไม่เป็นไรคือพี่ไม่ค่อยเล่าให้ใครฟังด้วย แต่ว่าตอนนี้พี่ก็พร้อมเดทใหม่แล้วนะ คือเข้าใจป่ะคืออยู่บางทีคนเดียวมันก็เหงา ถ้ามีเพื่อนที่ชอบคนแก่อะแนะนำพี่ได้เลยนะ โอ้โห พี่ยังไม่แก่ขนาดนั้นซะหน่อย โอ้โห นี่ดูเหมือนเด็กมหาลัยอยู่เลย หยุดเลิกเลียได้แล้ว นี่ขนาดยังไม่ทำงานเลียขนาดนี้เลยเหร ผ อ มไม่ได้เลียผมพูดจริง แต่ได้งานก็เรื่องจริงเหมือนกันถ้าอยากได้งานอะถ้าเลียได้งานผมก็เลียนะ จริง ถือว่ารับผมแล้วนะ เรียกแบบไหนให้ได้งานอ่ะ โอ้พี่ให้งานผมเถอะ ตายแล้ว ชอบแน่เลย เอ้าพี่ตั้นเอ้าไอ้ตอม วันนี้มาคนเดียวเหรอพี่ แล้วชาวแก๊งพี่อะ ไม่รู้ว่ะ แต่ปกติเวลากูอยากกินเหล้าเนี่ย มาคนเดียวได้อยู่แล้วกูชิลแล้วมึงอะมาคนเดียวเหรอ วันนี้เพิ่งทะเลาะกับแฟนมาว่ะพี่ แม่งหึงชิบหายโคตรเซ็งเลยไปออกมานั่งเนี่ย กูอะโคตรเข้าใจเลย มีแฟนนะเว้ย ถ้าไม่ไว้ใจไม่ให้อิสระจบ จริงพี่ พี่ใช่ปะปกติอะเวลาผมมาร้านเหล้านะไม่มานั่งเฝ้าอะ ใช่เหรอ อย่า โหดไป มานั่งด้วยกันดิ เฮ้ยได้เหรอพี่ ถ้าผมนั่งเนี่ย ผมบ่นเรื่องแฟนยาวนะ จัดมาน้องกินอะไรมึงสั่งเลย เดี๋ยวกูเลี้ยงเอง น้องเพื่อนเหมือนน้องกู ขอบคุณครับพี่ เอาช็อตครับ เจอไหมหนังสือที่มึงหา ยังเลยว่ะก็จะเดินดูเรื่อยๆก่อนอะเบื่อเปล่าไปนั่งร้านกาแฟก่อนก็ได้นะ กูไม่เบื่อหรอกมึงเลือกไปเลยไม่ต้องเป็นห่วงกูหรอก แต่กูเบื่อว่ะ มึงเบื่อกูเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ เบื่อตัวเองว่ะ พวกกูจืดไปยังไงก็ไม่รู้ว่ะ เฮ้ยมึงอย่าคิดมากดิ มึงไม่ได้จืดเว้ย แบบมึงอ่ะกำลังกลมกล่อมเลย รอ เฮ้ย มึง หาอะไรสนุกๆทำกันปะอยากปาร์ตี้ อยากสูบบุหรี่ กินเหล้าแม่งทั้งคืนเลย เอาปะ ได้ดิ ถ้าแบบนั้นน่ะ กูถนัดเลย งั้นจัดปาร์ตี้ฮาโลวีนที่โฮสเทลกันปะเอาแบบเมาทั้งคืนเลยอะได้แต่งตัวด้วย เอาปะ เอาดิ ไอเดียมึงดีอะเนี่ย งั้นเดี๋ยวกูจัดการเรื่องดริ้งกับเพลงให้ แต่รอบนี้กูขอเป็นดีเจนะ กูไม่อยากได้แบรนด์แล้วอะ เดี๋ยวกูตั้งอีเวนต์เอง เป็นอะไรโจ๊กเกอร์กับ
เคเปล่าไม่ค่อยรู้สึกเลยว่ะ เดี๋ยวมันก็มา เล่นยาอีก ขอบคุณมากๆนะมิว ที่เลือกกูอะ กูบอกมึงแล้วไงว่ามึงคือคนที่ไม่เคยทิ้งกู ไม่เคยทำให้กูต้องเสียใจ มึงคือคนที่กูควรจะรัก กูแม่ง กูรักมึงว่ะมิว โจ๊กเกอร์กับฮาร์ลีควิน กูว่าเราไปสนุกต่อดีกว่าวะไป โอเค เลือกคนที่ไม่ทำให้เสียใจ แต่เลือกคนที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนดีขึ้นมา แต่กลับเบื่อตัวเอง มันเว้ย เมาอย่างเนี้ย thank you ซอส enjoy ทุกคน เฮียท็อป ท็อปกันเหรอฮะ มันโผล่ที่นี่ไงวะ ใครเชิญมึงไม่ทราบ น้ำเชื่อมเชิญมา มึงเชื่อเหรอ ไอ้เชื่อมันชวนคนเฮี้ยอย่างมึงมาด้วยเหรอวะ นี่เมาแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ เมาไม่เมามันก็เรื่องของกู มึงไม่มีสิทธิ์มาแสดงความคิดเห็นกับชีวิตกู มิวดมโค้กด้วยเหรอ ทำไมอ่ะ กูดมแล้วมีปัญหาอะไรปะ มิวเปลี่ยนไปมากนะมิวทำแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไรเหรอ ก็ตัวเองไง ความสุขกู มึงรู้ปะตั้งแต่กูไม่มีมึงอยู่ในชีวิตเนี่ยนะ กูมีอิสระขึ้นเยอะเลย กูไม่ต้องมานั่งนอยว่ามึงจะไปเอากับใครอีก ตอนนี้กูสนแค่ตัวกู กูสำคัญที่สุด ส่วนมึงไม่มีอยู่ในหัวกูเลย อะไร มองอะไร ฮะ เฮ้ย ไอ้มิวมึงทำอะไรเนี่ย กูอยากทำแบบนี้มานานแล้วอะแบบนี้ด้วย กลับมาได้แล้วมั้ง งานกูอะไม่ต้อนรับคนอย่างมึงหรอก ไม่ต้อง กูชวนมาเองอะมึงมีสิทธิ์ไหมหรือกูไม่ใช่เจ้าของกูเลยชวนมาไม่ได้ แล้วแต่มึงแล้วกัน กูไม่อยากให้มันเสียบรรยากาศอะแต่มึงอย่ามายุ่งกับมิวก็พอ คิวพาทำไมออกไปก่อนนี่มึงเล่นยาในโฮสเทลเหรอวะ มึงมีสมองคิดบ้างปะเนี่ย โอ้ยเชื่อม อย่าตึงดิ มึงไม่เห็นเหรอเขาก็สนุกกันน่ะ นี่มึงหัดรับผิดชอบตัวเองบ้างปะเนี่ย ฮะ มึงเพิ่งโดนเรื่องเมาแล้วขับไปเนี่ย ถ้ามึงโดนจับอีกมึงเข้าคุกแน่นะเว้ย โอ้ยเชื่อมอย่าบ่นมากดิ มึงเป็นแม่กูเหรอ แต่แม่กูตายแล้วเว้ย เหี้ย
มึงจะมาทำไมวะ กูไม่เข้าใจอ่ะ กูไม่ได้อยากมาเลยนะเว้ย ก็ไอ้ตั้นไม่คุยกับกูอ่ะมันบล็อกกูทุกทางด้วย กูเลยอยากมาเจอที่นี่อ่ะ มึงนี่แม่งตื้อชิบหายไหนบอกว่าจะพากัน move on ไง ที่มึงทำเนี่ยเขาเรียก move on เป็นวงกลมนะเว้ย แล้วมึงคิดว่ามันจะมาเหรอ มันทะเลาะกับเพื่อนอยู่ไม่ใช่เหรอ คนใหญ่ตั้นอะนะ ต่อให้มันทะเลาะกับเพื่อนขนาดไหนอ่ะ แต่ปาร์ตี้แบบเนี้ยไม่พลาดหรอก ถ้ากูไม่รู้สึกผิดกับมึงนะ กูไม่มาหรอก ป่านนี้กูน่าจะนอนอยู่บ้านชิวๆไปแล้วอะ มึงเลิกบ่นกูได้ปะเดี๋ยวถ้าไอ้ตั้นมันมา กูคุยแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวกลับเลย นู่นไงหมาน่ะ งั้นมึงรอนี่นะ มึงว่ากูโอเคปะวะ ยังจะมีหวัง มึงหล่อแล้ว น้องโคนัน สุดๆ ติดเครื่องดักฟังด้วย เหมาะมาก เฮ้ยตั้นวันนี้มึงดูดีนะ แบบดิบเถื่อนเดียเหมาะกับมึง มึง กูได้ฝึกงานแล้วนะ ทำแอนิเมชันอะทำหนังด้วยนะ รุ่นพี่ที่เขารู้จักกูอะเขาจ้างกูไป มึงบอกกูทำไม กูต้องทำไงวะ มึงถึงยกโทษให้กูอะ ง่ายมากเลยเว้ย มึงก็แค่หันหลังกลับแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับกูอีกอะนอกจากมึงจะอัดเสียงกูบนรถแล้วเนี่ย มึงยังเอาเรื่องกูไอ้แกไปปล่อยมิวอีก มึงยังกล้ามาเจอหน้ากูอีกเหรอ แต่มึงก็ต้องยอมรับปะสิ่งที่มึงทำแม่งก็เหี้ย มึงเป็นใครมาตัดสินโทษกูอะ เฮ้ย พี่ตั้น เอาไอ้ตอมมึงมาด้วยเหรอเนี่ย เสื้อสวยว่ะโหอันนี้ หล่อมาก ขอบใจแล้วมึงแต่งตัวไปเลยเนี่ย หนังเควินติงไงไม่รู้จักเหรอ แบทพิทเหรอ ไงสบายดี สบายดีพี่ พี่เป็นไงบ้าง กูว่าสบายดี เฮ้ยไปคุยข้างนอกปะเพราะตอนนี้คนเยอะแม่งน่ารำคาญ ได้ดิ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะได้คุยเรื่องแฟนผมต่อเลย ยาวๆเลยน้อง มา ผมว่าเฟรดดี้เมอร์คิวรีคือนักร้องที่เสียงดีที่สุดในโลกเลยนะ ผมก็คิดงานเหมือนกัน ใครมันจะไปร้องบูฮิเมียนแรปโซดี้ได้วะ ผมเคยจะไปร้องที่ร้านเหล้าด้วยนะ แต่พอไปฝึกจริงๆอ่ะยังโคตรยากเลยวะ ที่เป็นประวัติคนนั้นผมยิ่งชอบเลย คือเขาเคยมีแฟนผู้หญิงใช่ไหมแล้วเขารักมากด้วย แต่ที่พีคคืออะไรรู้ปะเขามีแฟนผู้ชายตอนหลัง ซึ่งเหมือนผมเลย เป็นใบเหรอ พรีเซนต์ทันที ใช่ครับ ผมก็เหมือนกัน เอาแล้ว เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ สวัสดีครับ มานานแล้วเหรอ ไม่เห็นมาหากูเลยอะ แล้วทำไมกูต้องไปหามึงวะ กูจะคุยกับเพื่อนกู แล้วกูไม่ใช่เพื่อนมึงเหรอ คุยกับกูดิ ฉันนั่งนะครับ ไหน คุยเรื่องอะไรกันอะคุยด้วยดิ คือเรื่องวงควีนครับ เรื่องเฟรดดี้เมอร์คิวรีครับ ชอบอะครับ แต่งธีมเดียวกันเลยนี่ ใช่ครับ ชอบครับ เคยได้เขาเหรอครับ คิดเลย มึงเมายาเหรอ มึงเมา มึงก็ไปนอนนะ ก็กูอยากนอนกับมึงอะหรือยังไง หรือจะให้คุณเฟรดดี้คนนี้ไปนอนด้วยเอาไหมมาดิ กูเริ่มก่อนเลยมา ไอ้เล่ ไม่ดีกว่าครับ ตามสบายนะฮะ ไม่อยากยุ่งเรื่องแฟนคนอื่นครับ
มึงเป็นเฮียอะไรของมึงวะ มึงมีมิวแล้วมึงต้องการอะไรจากกูอีกอะมึงไปห่วงแฟนมึงนะ กูจะรู้สึกกับใครสักกี่คนน่ะมันก็เรื่องของกูป่าวะ แต่มึงทำแบบนี้กับกูไม่ได้ไง เอาสิอ่ะ มึงหยุดหลอกตัวเองเถอะแซะ รู้ยังว่าใครเป็นคนเฮี้ย มึงมันชอบกู มึงรักกู มึงไปไหนจากกูไม่ได้หรอก ยังไงมึงก็เป็นของกู กูไม่ใช่ตัวสำรองของมึงจำไว้ จัดบทเรียนหนักๆให้เรสักบทเรียนหนึ่งสิอยากได้ ถ้ามีแฟนแล้วไม่สบายใจอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะมีไปทำไมวะ กูเลยไม่คิดจะมีไง เอาแล้วจบสบายใจกว่าเยอะ เชื่อกูดิ พี่ พี่รู้ตัวว่าพี่ชอบผู้ชายมานานยังไง กูเหรอ กูก็ไม่เคยมีความรู้สึกกับผู้หญิงเลยอะตั้งแต่เกิดอะ คนเราแม่งเกิดมาแล้วเป็นเกย์ได้เลยเหรอวะ บางคนก็เป็นงานว่ะ แต่บางคนก็ born to be แบบเกิดมามันต้องค้นหาตัวเองแบบพุ่งเลยแบบกูอย่างเงี้ย แล้วมึงเคยสนใจผู้ชายมั้งปะ วิ ก็มีนะพี่ หืม อย่างพี่นะผมก็มองว่าหล่อนะ หืม คนที่มีความมั่นใจในตัวเองแบบพี่อะสำหรับผมอะแม่งคนมีเสน่ห์เลย หืมอันนะ บอสตันเพชรก็ได้ไปหมดเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ต้นมึงมาได้ไงเนี่ย ก็กูอยู่ในโปรเจกต์นี้กูมีสิทธิ์มาหรือเปล่า แล้วมึงคุยอะไรกับน้องกู ชวนทำอะไรเฮี้ยๆปะเนี่ย เจ๊จะโวยวายทำไมวะ ผมแค่ปรึกษาปัญหาชีวิตกับพี่เขาปะ มึงมีอะไรเนี่ยมึงก็คุยกับกู คนอย่างไอ้ตั้นเนี่ยมันจะแนะนำอะไรได้ ขนาดตัวมันเองเนี่ยยังเอาไม่รอดเลย ได้ กูไม่ยุ่งกับน้องมึงก็ได้ แต่มึงหัดสนใจน้องมึงหน่อยนะ น้องมึงเลิกกับแฟนมึงรู้บ้างปะมึงควรพิจารณาตัวเองหน่อยนะเชื่อว่ามึงเป็นพี่แบบไหนอะน้องถึงไม่เคยเล่าอะไรให้มึงฟังเลยอะ เฮียนี่ มึงเป็นอีกกับมันมาก จะไปจบที่ตรงไหนเนี่ยเรื่องเนี้ย มึงมาตามง้อยมิวเหรอ ไม่ทันแล้วมั้งมันรู้เสร็จเอเลมกี่รอบแล้ว ไอ้นี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วปากอย่างนี้แล้ว เชื่อมบอกว่ามึงโดนมิวเทียบตกน้ำอะมึงอยากโดนอีกรอบละ มาทำไม ที่นี่เขาไม่มีใครต้อนรับมึง กูเป็นหมาหัวเน่า แต่กูอยู่ในโปรเจกต์นี้ กูมีสิทธิ์มา แล้วนี่อะไร กูไม่ได้มาขัดจังหวะอะไรใช่ปะมึงกะนัดก็มาเอากันที่นี่เลยเหรอ ตามสบาย ห้องข้างบนก็ว่างไหมหรือมึงจะเอากันตรงนี้เลยอ่ะ ให้พวกมึง มันจะเอากันอ่ะ ไอ้พวกเฮี้ยนี่มันไม่อายอยู่แล้ว เอาดิ มิว มิวเป็นไงบ้างอะ อย่าไปยุ่ง ไหวไหม
ต้องเบี้ยเลยวะน้อง ทุกคนอยู่ในความสงบนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เปิดไฟ ใครเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ข้างบ้านเขาโทรไปแจ้งความว่าที่เนี่ยส่งเสียงดังในยามวิกาล สวัสดีค่ะคุณตำรวจ พอดีหนูทำงานอยู่ที่โฮสเทลเนี้ยค่ะ วันนี้มีปาร์ตี้เล็กน้อยอะค่ะ ถ้าเสียงดังเกินไปเนี่ยเดี๋ยวหนูสั่งปิดงานให้ได้นะคะ แล้วจัดงานได้ยังไง มีใบอนุญาตไหม แจ้งท้องที่หรือเปล่า นี่มันย่านชุมชนนะ คุณจะมาจัดงานมั่วสุมกันแบบนี้ไม่ได้ แล้วเนี่ย มียาเสพติดด้วยหรือเปล่าเนี่ย ฮะ อ๋อ ไม่มีค่ะ พอดีว่าพวกหนูเป็นเยาวชนตัวอย่างก็เลยมีแค่แบบกินเหล้ากัน เรื่องแบบนั้นไม่มีแน่นอนค่ะ ผมขอตรวจค้นก่อนแล้วกันจ้า ครับ โม เชื่อมแน่ใจนะว่าไม่มีใครเล่นยาไอ้เชี่ยเลย ไอ้เด้ตื่นตำรวจมาแล้วเว้ยตำรวจอะไรของมึงกูเคลียร์ได้ ไม่ได้ ถ้ามึงติดคดีรอบนี้มึงติดคุกแน่เลยช่วยไว้ตำรวจไหนกูเคลียร์ได้แซนไม่ได้ไปต้องแซนปล่อยไปจะไปไหนกัน แล้วไปทำอะไรกันเนี่ยนะ พอดีเพื่อนผมเมาอะครับ ผมชอบให้กลับบ้าน อยู่เฉยๆนะ อยู่เฉยๆนี่อะไร เล่นยากันเหรอ มันก็ไม่มีอะไรป่ะคุณตำรวจ ของใครไม่รู้ข้างล่างครับ มันน่าจะหย่อนผิดมาตอนอยู่ในปาร์ตี้ครับ ยังกล้าปฏิเสธอีกเหรอรวบตัวไหมอยู่เฉยๆเล่นเลยนะไอ้แม่ทำไงดีอ่ะคือถ้าเนี่ยมันโดนจับครั้งเนี้ยมันโดนเข้าคุกแน่เลยอ่ะมันเคยโดนเรื่องคดีเมาแล้วขับอ่ะ เชิญใจเย็นก่อนเราจัดการให้ขอโทษนะครับ แต่ว่าผมขอคุยด้วยแป๊บนึงสิครับอย่างเงี้ย ท็อปใช้อิทธิพลช่วยแล้ว ขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับ ใช้เงินจ้ะไม่ได้อิทธิพล นิ่งมันเป็นเฮี้ยอะไรวะเลย กูบอกมึงแล้วใช่ปะว่าเป็นเพื่อนกันมันดีอยู่แล้วอะทำไมมึงไม่ทำอะไรมันยุ่งยากวะ แต่ไอ้โฮสเทลเนี่ย มึงไม่ได้อยากทำกูหรอก แต่ที่มึงทำเนี่ย เพราะมึงอยากมีอะไรร่วมกันไอ้มิวไง ส่วนกูไอ้บอสตันอะแก้ตัวแถมไปแล้วปะมึงไม่เคยเห็นหัวมึงผืนแล้วนี่ แล้วถ้ามึงคิดว่ามึงคบกับไอ้มิวแล้วมันไปรอดอะกูขอให้มึงโชคดีนะ แต่ถ้ามึงทำกันอยู่แบบเนี้ย กูถอนตัว เชื่อม ม
ก่อนหน้านี้บอสตันไม่เหลือใครนะ ต่อไปเรย์จะไม่เหลือใคร เหลือแค่แซน โหแม่งไม่เห็นกับตัวกันหมดอะไม่มีใครเห็นหัวเราเลยเว้ยกลุ่มมันจะตายจริงๆแล้วใช่ปะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเชื่อม แต่เธออย่าโทษตัวเองนะ เธอทำดีที่สุดแล้วในฐานะเพื่อนคนหนึ่งอะหลังจากนี้ถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะก็ปล่อยให้พวกมันเรียนรู้กันเองเถอะเห็นไหม น้องฮาร์ลีควินโดนแบกขึ้น F16 ไปแล้วจ้ะแต่ไม่ได้ผ่านแค่ลมผ่านไปแต่เอาเธอไปจากฉันได้รู้หรือเปล่าที่ฉันจะทำต่อไปจากนี้คือคนที่รักเขาเป็นแบบนี้ คือฉันจะฟื้นแรงลมที่มี ไม่ใช่คนที่ไว้ใจได้และอยู่ด้วยใกล้ๆแต่เขาต้องทนุถนอมเราเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเขาและเขาต้องเป็นคนที่รักตัวเองก่อนที่เขาจะรักเราเนี่ยคือบอกว่าทำไมเวลาเราจะรักใครต้องเจอคนที่เขารักตัวเองก่อนเพราะถ้าเขาไม่รักตัวเองอ่ะเขาจะรักเราได้ยังไงเหมือนเลย์เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาต้องดูแลตัวเองยังไงจะเหมือนเก่าในสักวันที่เจอกันได้โลกอาจจะหมุนให้เราจบไปให้วันผ่านไปแต่มันจะหมุนมาใหม่ที่ฉันจะทำคือรอตรงนี้จะใช้ชีวิตคนเดียวที่มีและไม่มีวันเปลี่ยนใจจะขอรอเธอกลับมาท่านทำให้ฉันฝันไปมากมายจะยังยืนยันขอรอต่อไปเกิดมาได้รักใครก็คงต้องทำทุกอย่างก็คงไม่จากกันไปพี่ตั้นไอ้ต้องว่าไง บอสตันนั้นเก็บแต้มได้ครบตลอดเลยนะ ดิดราม่าเยอะชิบหายหน้าเบื่อ ผมขอไปนอนบ้านพี่ได้ปะ บอสตัน ผมยังไม่ค่อยอยากกลับบ้านอ่ะ บอสตันเธอชนะว่ะเธอเลิศ อย่าเลยมึงเป็นน้องเพื่อนกูเดี๋ยวเชื่อมด่ากูอีกอะเราก็ไม่ต้องบอกให้เจรู้ดิ เอาอีกแล้ว ก็อีพวกนี้มันทำให้ตัวเราต้องร้ายอ่ะเนาะเรามันก็ไม่อยากทำอะไรอย่างนี้หรอกแต่มันก็มายั่วมายวนน่ะ
เอาดิ กินฟรีอีกแล้วมือนี้ งั้นวันนี้พี่ไม่เป็นบอสแล้วนะ เรียกพี่ว่าแดดดี้แดนละกัน พี่ถ่ายผมบ้างเลยผมยังมีเก็บไว้อะ แต่ผู้ชายคนนั้นน่ะกูถ่ายหลังเอาเสร็จแล้วนะเห็นอยู่บ่อยๆแล้วทำไมเพิ่งเข้ามาทักล่ะครับ คิดว่ามีแฟนแล้วอะดิ เขามีแฟนแล้วนี่เราจะไปซื้อของกันใช่ไหมครับ ให้ผมไปส่งไหมล่ะครับ มึงเข้ามาในชีวิตกูแล้วอ่ะกูไม่ปล่อยมึงไปหรอก กูชอบมึงแล้วกูก็ชอบมึงมากด้วยกูแค่ไม่อยากเป็นตัวเลือกของใครชีวิตกูแม่งไม่เคยต้องยอมใครขนาดนี้มาก่อนเลยวะ มันก็ EP 8 แล้วอะเนาะ มันก็พังทลายกันหมดแล้ว ต่อไปอีก4ตอนสุดท้ายมันก็ถึงเวลาที่ต้องกลับมาบิวกันใหม่ กลับมาสร้างกันใหม่ กลับมาก่ออิฐก่อปูนกันใหม่ เพื่อกลับมาให้ทุกอย่างมันประกอบร่างสร้างขึ้นใหม่นะครับผม เพราะว่า EP 8 แล้วมันก็คือจุดจบขององค์2และเข้าสู่องค์สุดท้ายคือ12ตอนเนาะ90 12เนาะมันก็ต้องเข้าสู่พาร์ทสุดท้ายที่คือการประกอบร่างใหม่เพราะ EP นี้มันก็พังทลายแล้วมันแตกหมดเลยเราจะเห็นว่าตอนจบมันได้มีความหวังอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นเหมือนกันว่ามันได้มีใครบางคนได้กลับมาเจอกันโอเค EP นี้เขาต้องพูดเป็นคนๆไปนะครับพูดทั้งหมดไม่ได้แต่ยังยืนยันเรื่องเดิมที่เคยพูดไปใน EP ก่อนๆว่าเห็นไหมฮะเรื่องของ Shadow ที่บอกไปว่าคนเรามันมี Shadow อยู่คือจิตใต้สำนึกลึกๆมันเป็นคนแบบไหนมันก็สะท้อนออกมาให้เราเป็นคนแบบนั้นเราจะเกลียดคนแบบไหนก็เกลียดคนแบบนั้นสิ่งที่เราจะเห็นกับมิวแล้วก็ตัวของเรย์ EP นี้เราจะเห็นเลยว่าจริงๆแล้วเขาเกลียดตัวเองมากขนาดไหนแล้วเขาเกลียดตัวเองมากขนาดไหนเขาก็ดันเป็นคนแบบนั้นขึ้นมาด้วยตัวเขาเองโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะครับผมเขาเกลียดแบบไหนเขาดันเป็นของเขาเองเขาเกลียดเหมือนเขาเป็นคนเกลียดคนเจ้าชู้สุดท้ายเป็นคนเจ้าชู้เองอะครับเพราะว่าเวลาเราเกลียดคนแบบไหนจริงๆลึกๆแล้วมันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกเราว่าเราไม่ชอบในความเป็นตัวเราด้านนั้นเราเลยกดมันเอาไว้พอเรากดมันเอาไว้พอถึงวันนึงเรารู้สึกว่ามันเหมือนมีคนมาสะกิดตรงนั้นมีคนทำให้ไอตัวร้ายๆของเราที่เราไม่ชอบมันโผล่ขึ้นมาตรงหน้าให้เราเห็นนะพอเราประชดกับความไม่ร้ายตรงนั้นหรือเราไม่พอใจสิ่งตรงนั้นนะเราจะเป็นคนไม่ดีคนนั้นนะอีกคนนึงขึ้นมาครับเพื่อให้รู้สึกว่าเราเก่งกว่าเขาเราเหนือกว่าเขาเราร้ายกว่าเขาแล้วเราก็ร้ายโดยไม่รู้ตัวนั่นคือสิ่งที่มิวและเรย์เป็นแต่จริงๆไม่ต้องพูดเอามิวเป็นแล้วกันนะฮะเรย์มันเป็นของมันอยู่แล้วมิวเนี่ยเป็นขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัวโอเคทีนี้มาพูดเป็นคนๆไปเชื่อมก่อนเลยเชื่อมเนี่ยต้องการที่จะประคับประคองกลุ่มเพื่อนนะให้ได้เหมือนเดิมนะครับผมแต่สุดท้ายครับความสัมพันธ์มันไม่มีอะไรที่จะประคับประคองได้ทุกอย่างเหมือนเดิมหรอกฮะทุกอย่างมีเกิดมีดับไปถูกป่ะครับผมทุกอย่างไม่มีใครที่มันจะสามารถที่จะมันมีพบมีจากมันไม่มีใครจะมาฉุดรั้งทุกอย่างให้มันอยู่กับตัวเองได้ไปตลอดสิ่งที่เชื่อมกันจะได้เรียนรู้คือความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์มันไม่มีความคงอยู่ไปตลอดกาลความคงอยู่ตลอดกาลของมันอาจจะมาในรูปแบบอื่นๆซึ่งมันไม่เหมือนกับมันไม่มีทางเหมือนเดิมแน่นอนไม่ว่าคุณจะเป็นเพื่อนสนิทกันแบบไหนเช่นคุณอาจจะมีเพื่อนสนิทที่ตั้งแต่มหาลัยวันนี้ก็ยังสนิทกันอยู่แต่ถามว่าวันนี้ความสัมพันธ์ความสนิทนั้นมันเหมือนเดิมไหมมันอาจจะเหมือนเดิมในความรู้สึกนะครับผมแต่ถามว่าวันนี้กลับไปคุยกันมันคุยกันได้ทุกเรื่องเหมือนเดิมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะหรือถ้ามันคุยกันทุกเรื่องเหมือนเดิมมันเจอกันบ่อยเหมือนเดิมหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่ทุกอย่างมีเวลาของมันและมันต้องปรับรูปแบบไปตามภาชนะในแต่ละช่วงวัยที่เราสวมใส่เพราะฉะนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอยู่แล้วในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคน2คนคน3คนคนเป็นกลุ่มคนเป็นก้อนทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเชื่อมกันได้เรียนรู้สิ่งนั้นว่าบางอย่างถ้ามาถึงเวลาต้องจากลากันมันก็ไม่มีอะไรไปฉุดรั้งมันหรอกครับแต่เวลาบางครั้งมันก็จะสานให้ทุกคนกลับมาเจอกันใหม่ก็ได้เราเคยเจอเพื่อนที่กลุ่มแตกไปแล้วกี่กลุ่มเกิดมาบางคนอาจจะไม่เคยเจอเลยก็ได้ผมมีเพื่อนที่แบบคบกันเหนียวแน่นแล้วก็ยังดีกันเสมอมาแต่บางคนก็เจอกลุ่มแตกไปแล้วหลายกลุ่มนะครับพี่ก็เจอไปแล้วหลายกลุ่มมากๆวันนึงความสัมพันธ์เหมือนก่อตัวขึ้นมาเหมือนเราได้เจอคนกลุ่มใหม่เจอคนที่ดีมากๆเลยรู้สึกว่าเราต้องเป็นเพื่อนกับเขาได้แน่เลยไม่ถึง 6-7 เดือนถึง1ปีความสัมพันธ์นั้นก็พังทลายลงแล้วส่วนใหญ่มันจะพังทลายลงเพราะอะไรไหมเพราะเกิดความรักในกลุ่มนั้นอาจจะเป็นเราไปชอบคนในกลุ่มนั้นแล้วสุดท้ายมันก็ต้องแยกกันไปหรือเขาเข้าใจผิดว่าเราชอบเขาหรือเขารู้สึกว่ามีคนนึงกำลังคิดกับเขาเกินเพื่อนมันก็พังกันไปแต่ถ้าสมมติไม่พังมันก็จะพังในรูปแบบอื่นอยู่ดีอาจจะไม่ไว้ใจกันทะเลาะกันรู้สึกว่ามีรับลมคมในต่อกันมันก็แตกกันได้อยู่ดีแต่ถามว่าบางทีมันเป็นความเข้าใจผิดนะฮะณเวลานั้นแต่พอถึงเวลาที่ว่าเข้าใจถูกแล้วคนเราส่วนใหญ่เวลาเข้าใจถูกแล้วหรือรู้สึกผิดแล้วเหมือนเราพิมพ์แชทไปด่าเขาฮะพอเราพิมพ์แชทด่าเขาเสร็จแล้วเวลารู้ตัวว่าผิดบางคนไม่ค่อยกล้าไปกลับมาขอโทษหรอกก็ปล่อยมันเลยตามเลยแบบนั้นไปรู้แหละว่าผิด
มันก็เป็นเหมือนกันแหละครับความสัมพันธ์บางครั้งอ่ะเราเข้าใจผิดนะวันนั้นไปเราเกลียดกันไปเรียบร้อยแล้วแต่วันนึงกลับมาเข้าใจถูกแล้วอ่ะถามว่าจะเดินกลับมาหากันหรือคุยกันใหม่ไหมมันอาจจะคุยกันได้นะฮะแต่มันอยู่ที่อีกฝั่งนึงอ่ะเขาจะยอมคุยกับคุณหรือเปล่าในเมื่อคุณเข้าใจเขาผิดมันเป็นแบบนั้นนะความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นมันยากมากๆเลยที่คุณจะดีไซน์มันออกมาได้ว่ามันจะเหนียวแน่นแบบวันนี้หรือว่ามันจะแตกแบบวันพรุ่งนี้หรือมันจะเป็นแบบไหนมันกำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้มันอยู่ที่ว่าคุณทำวันนี้ให้ดีที่สุดและจริงใจที่สุดหรือเปล่าถ้าคุณทำดีที่สุดแล้วจริงใจที่สุดแล้วโอเคที่สุดแล้วคิดว่ามันสุดกำลังของคุณแล้วถ้าคุณทำผิดคุณยอมรับผิดไปแล้วผมว่ามันก็ไม่มีอะไรที่ต้องทำแล้วอะถ้าความสัมพันธ์มันยังจะพังทลายต่อไปมันก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปอะครับผมเพราะบางครั้งเวลาอาจจะผลักคุณ2คนหรือผลักเพื่อนกลุ่มนี้กลับมาเจอกันใหม่หรือมีความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้ทุกคนต่างต้องไปเรียนรู้สิ่งที่ตัวเองต้องเจอก่อนแล้วจะรู้ว่าตัวเองทำผิดหรือทำถูกบางครั้งอะครับเรากลับตอนจังหวะนั้นในโมเมนต์นั้นเราคิดว่าตัวเองถูกที่สุดไม่มีใครถูกกว่าเราแล้วแต่พอเราโตขึ้นเราจะคิดว่าสิ่งที่เราทำตอนนี้มันโง่มากเลยเราผิดเราอาจจะกลับมาขอโทษเพื่อนในเมื่อจังหวะที่จะเจอกันในอนาคตก็ได้ก็ไม่รู้นะครับผมแต่ก็ขอให้มีวันนั้นนะเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีวันนั้นหรือเปล่าเราอาจจะตายจากกันไปก่อนก็ได้ไม่วันใดก็วันหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้ามันมีเวลาแก้ถ้ารู้ตัวถึงบอกว่าอยากให้พูดออกไปนะฮะในเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมหรือหาโอกาสที่จะพูดออกไปแต่พูดออกไปแล้วมันยังเป็นเหมือนเดิมก็คงต้องปล่อยให้เวลามันเป็นหน้าที่ของมันแล้วหรือบางทีก็ต้องยอมรับว่าบางความสัมพันธ์มันก็ไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ใหม่อีกแล้วบางครั้งมันจากแล้วก็ต้องจากกันนะครับผมมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกไม่ได้แล้วก็ต้องเรียนรู้ว่าบางความสัมพันธ์อาจจะอยู่ได้ไม่ยั้งยืนยงแต่ก็ต้องเข้าใจว่าบางความสัมพันธ์ถึงให้มันอยู่นานแค่ไหนก็ตามจากกันแล้วก็ตามแต่ต้องให้คิดว่ามันเป็นแค่ช่วงหนึ่งของชีวิตเท่านั้นนะฮะมันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตมันจะเป็นส่วนหนึ่งหรือส่วนใหญ่ก็ไม่รู้แหละแต่อย่างน้อยมันก็ไม่ใช่ส่วนทั้งหมดของชีวิตของคุณนะฮะงั้นถ้ามันจบไปแล้วก็ต้องยอมรับในความรู้สึกตอนนั้นบางครั้งการที่เราพยายามจะเหนี่ยวรั้งมันเอาไว้พยายามที่จะยึดติดมันเอาไว้พยายามทำให้ทุกอย่างมันเหมือนเดิมมันอาจจะยิ่งเลวร้ายลงก็ได้อันนี้พูดได้เพราะสิ่งนี้ตัวนี้กำลังเผชิญอยู่เลยเรากำลังทำให้ทุกอย่างเหมือนเดิมกับความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์อยู่กับกลุ่มคนบางกลุ่มอยู่แต่เรารู้ว่ายิ่งทำยิ่งแก้ยิ่งพยายามเท่าไหร่มันยิ่งยากขึ้นมันยิ่งห่างขึ้นมันยิ่งพังมากขึ้นเพราะว่าเราพยายามจะฝืนในสิ่งที่มันควรจะเป็นแต่เรากำลังยื้อมันเอาไว้เพื่อให้เกิดช้าให้มันเกิดช้าที่สุดหรือว่ายื้อมันเอาไว้ไม่ให้มันเกิดขึ้นแต่สุดท้ายมันทำอะไรไม่ได้หรอกครับถ้าสุดท้ายมันอยู่ที่ใจของคนเนาะถ้ามันจะไปก็ต้องไปแล้วสุดท้ายมันอาจจะเป็นบางครั้งได้กลับมาเจอกันเมื่อไหร่ก็ได้มันอาจจะกลับมาเจอกันใหม่ก็ได้แล้วความสัมพันธ์มันจะกลับมาคืนมาก็ได้แต่ถ้ามันไม่คืนมาก็ต้องยอมรับว่าวันนี้เราทำดีที่สุดแล้วแค่นั้นเองอันนี้คือเชื่อมนะฮะต่อไปท็อปเนี่ยพยายามจะคืนดีกับมิวมากๆส่วนหนึ่งเพราะท็อปรู้สึกผิดว่าการที่เลิกกับท็อปไปแล้วเหมือนท็อปเป็นสาเหตุทำให้มิวเปลี่ยนเป็นคนละคนแบบนี้มิวที่แสนดีที่ท็อปรักอ่ะมันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้มันเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยตั้งแต่คบเรแต่เราเชื่อว่าท็อปมันยังเห็นมิวคนนั้นอยู่ในข้างในลึกๆเขาเชื่อว่ามิวกำลังทำตัวเป็นอย่างประชดกับความเป็นประชดตัวเขาเองอยู่ไม่ใช่เป็นตัวเขาเองจริงๆเนื้อแท้ของคนนะครับบางทีมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกมิวบางครั้งอ่ะมันเป็นคนแบบไหนไม่เป็นคนแบบอะไรแต่แค่บางทีมันกดความเป็นตัวเองที่มันแบบด้านดีที่เคยเป็นกดเอาไว้และโชว์ด้านที่มันประชดชีวิตออกมาเพราะฉะนั้นท็อปเห็นตรงนั้นท็อปเลยพยายามที่จะทำให้มิวคนนั้นกลับคืนมาถ้าไม่กลับคืนมาเนี่ยเราว่าท็อปจะรู้สึกผิดไปจนตายเลยว่าเขากำลังทำให้คนที่เขารักเป็นไปในชีวิตเป็นไปในแบบนี้พังทลายแบบนี้โดยที่เขาไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เลยซึ่งถามว่ามีโอกาสแบบท็อปไหมมีเยอะแยะเลยนะครับผมแล้วบางคนเนี่ยไม่สามารถจะเป็นเหมือนท็อปที่จะมาขอแก้ไขได้ด้วยแล้วสุดท้ายเราก็ปล่อยให้ชีวิตคนคนนึงพังไปเพราะเรานะฮะแล้วเราก็ต้องเฝ้าดูเขาด้วยความเจ็บปวดว่าเขาพังเพราะเราแต่บางครั้งเราก็ไม่สามารถจะแก้อะไรได้แล้วเมื่อเขาพังไปแล้วมันเป็นชีวิตของเขาแล้วเขาไม่เราเข้าไปยุ่งแล้วเราอาจจะต้องเดินห่างออกมาแล้วดูแลเขาหรือมองเขาอย่างห่างๆก็ได้พูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าก็เคยเจอเหมือนกันบางทีเรารู้สึกว่าเราได้ไปพังชีวิตของใครบางคนหนึ่งหรือเราเห็นคนที่เขาถูกใครทำร้ายชีวิตให้พังมาแล้วมองอยู่ห่างๆเราเห็นว่าสุดท้ายเขาคนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้กลับมาแก้ไขอะไรได้นะเพราะว่าเจ้าตัวไม่ยอมให้เขากลับมาในชีวิตเขาคนนั้นก็ได้แค่รู้สึกผิดแล้วก็มองคนตรงหน้าว่าเขาเป็นต้นเหตุของสิ่งนั้นมันก็ยังมีความรู้สึกผิดลึกๆอยู่นะทั้งคนกระทำแล้วคนถูกกระทำนะฮะแล้วมันก็วนอยู่แบบนั้นเลยไม่รู้ทางออกจะเป็นยังไงแต่ในเมื่อของท็อปเนี่ยมันมีทางออกอยู่นั่นคือการที่ท็อปเขาต้องฝืนตัวเองพอสมควรเขาต้องสู้สุดใจพอสมควรเพื่อให้มิวรู้สึกว่าเขายังอยู่ตรงนี้เหมือนที่เราบอกไป EP ก่อนว่าสุดท้ายเดี๋ยวมิวจะได้ไปเรียนรู้มาเองว่าอะไรที่มันเลวแล้วความรักคืออะไรแล้วความเลวคืออะไรและท็อปดีกว่าคนที่เขาไปเจอแค่ไหนท็อปอาจจะกลายเป็นช้อยที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาก็ได้
ไม่เคยเจอดีกว่านี้แล้วก็ได้แล้วถามว่าใช่หรือเปล่าถ้าเป็นท็อปเราจะไม่เลือกใครเลยก็ได้นะในเมื่อเราเป็นมิวถ้าเราเป็นมิวกลับมาถึงมิวนะฮะถ้าเป็นเราเป็นมิวเนี่ยเราจะเลือกเป็นคนที่ดีกว่านี้โดยที่ไม่แคร์ใครทั้งสองคนเลยแต่มันก็ไม่ใช่เนาะด้วยความเป็นมิวเนี่ยมิวเป็นคนตั้งเพดานไว้สูงมากตั้งกฎเกณฑ์ไว้สูงมากเขาต้องได้ตัวท็อปจริงๆเขาต้องเป็นคนแบบนี้จริงๆเขาต้องได้ความรักที่เป็นแบบนี้ทุกอย่างมันอยู่ในอุดมคติหมดเลยเหมือนบัลลังก์เมฆฉันวาดฝันเอาไว้ทุกอย่างพอวันหนึ่งมันไม่ได้ขึ้นมามันพังทลายแล้วมันหนักมากๆเพราะว่าเราตั้งเป้าไว้เยอะเราคาดหวังไว้เยอะโดยที่เราอ้างว่าเราเชื่อใจเขาเราเชื่อว่าเขาจะเป็นคนดีสิ่งที่ท็อปทำผิดแค่ครั้งเดียวในความไว้ใจมันคือการพังทลายของมิวทั้งหมดนะฮะถามว่ามันเป็นถึงขนาดนั้นไหมในมุมของคนนอกจะมองว่าทำไมถึงเป็นขนาดนั้นมันอะไรขนาดนั้นแต่เราไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในเกมเองเนาะเราไม่ได้เป็นเจ้าตัวเองเราไม่รู้หรอกว่าพอเราเจอกับตัวเองมันจะพังทลายแค่ไหนเราเชื่อว่าความรักมันทำให้หลายคนพังทลายได้นะฮะยิ่งความคาดหวังในความรักหรือความคาดหวังว่าเราจะได้เป็นแฟนกันได้เจอคนดีๆแล้วอ่ะมันพังทลายได้ต่อหน้าต่อตาเลยพี่ก็เคยเจอว่าพี่ไปจีบคนนึงพี่รู้สึกว่าคนนี้ต้องเป็นคู่กับเราแน่เลยเราเชื่อว่าคนนี้ต้องเป็นคู่กับเราแล้วพอถึงจุดนึงเราเจอว่าเขามีด้านไม่ดีหลายๆด้านเขาเป็นคนที่เขาไม่ได้แคร์เราเลยเขาทำร้ายจิตใจเรามากๆเลยสุดท้ายเรากลับมองว่าเราพังทลายเหมือนกันนะฮะรู้สึกว่าเราคาดหวังกับคนผิดคนน่ะแล้วต่อไปนี้จะไว้ใจใครได้อีกเราจะเชื่อใจใครได้อีกมันทำลายในความเชื่อมั่นของเราเซลฟ์เอสติมของเราต่ำลงไปทันทีไม่อยู่กับเขาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันมีหลายๆอย่างมากที่เข้าใจในตัวมิวเหมือนกันว่าทำไมมันถึงเป็นได้แบบนี้นะฮะแต่สิ่งที่มิวมันทำมันทำในสิ่งตรงข้ามคือมันไม่ยอมรับเลยว่าตัวเองจริงต้องการอะไรมันไม่รักตัวเองต่อไปแล้วมันไปทำในสิ่งอื่นให้รู้สึกว่าตัวเองกำลังหนีออกจากความเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบเราเห็นท็อปเป็นแบบนั้นเราไม่ชอบแบบนั้นเรารู้สึกว่าเรากำลังถูกหลอกเพราะเราจะเรียนรู้ทุกอย่างในโลกนี้เราจะทำทุกอย่างในโลกนี้เราจะลองทุกอย่างในโลกนี้เราอยากจะทำทุกอย่างโดยที่เราไม่สนใจแล้วว่ามันจะเป็นยังไงแคร์แค่ตัวเองก่อนเขาถามว่าแคร์ตัวเองก่อนมันเป็นการแคร์แค่ตัวเองแบบไหนมันเป็นการแคร์ตัวเองแบบประชดชีวิตนะฮะโดยเป็นการแคร์ที่ไม่ได้รักตัวเองถ้าคนรักตัวเองจริงจะตัดทั้งมิวตัดทั้งเรทิ้งเลยแล้วรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรต่อไปแต่นี้ไม่ใช่สัมมาเลเทเมาไปกับเรนะครับผมไปอยู่กับเรโดยที่แยกแยะไม่ออกด้วยว่าสิ่งเนี้ยดีหรือไม่ดีลึกๆอาจจะแยกออกหรอว่าไม่ดีแต่ตอนนี้ฉันขอแบบนี้ก่อนตอนนี้ฉันต้องทำให้สบายใจก่อนตอนนี้ฉันต้องหนีความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นก่อนฉันรู้สึกผิดหวังในความรักฉันเลยต้องการความรักถ้าใครไม่รักฉันก็ขอรักตัวเองแต่รักตัวเองในแบบที่คิดว่าทำอะไรก็ได้ฉันจะมีอิสระฉันจะมีฟรีดอมฉันจะมีไม่มีพันธะผูกพันฉันไม่ต้องแคร์ใครอีกต่อไปแล้วฉันแคร์แค่ตัวเองมันคิดในแง่ที่มันไม่ถูกต้องครับมันคิดในแง่ที่มันผิดแล้วมันเป็นการคิดในแง่ที่มันทำร้ายตัวเองมากขึ้นนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตัวมิวก็เลยพังเหมือนกันและตัวมิวก็เห็นภาพว่าคือเขาติดกับคำว่าไว้ใจเป็นคอนดิชันของเขาเลยใหญ่เลยว่าใครที่ทำให้เขาสูญเสียความไว้ใจเขาจะรู้สึกไม่นู่นไม่นี่ไม่โอเคถูกป่ะครับพอตั้งธงไว้แบบนั้นน่ะงั้นใครที่ทำให้เขาไว้ใจได้อย่างเรย์ก็ทำให้เขารู้สึกดีรู้สึกว่าคนนี้รักเขาซึ่งมันผิดไงฮะคนที่จะรักกันได้คนที่จะรักเขาได้คนนั้นต้องรักตัวเองก่อนใครที่ไปเจอความรักแบบไหนก็ตามที่ไม่รักตัวเองก่อนมันจะเหนื่อยนะฮะเพราะอะไรไหมเพราะว่าเขายังรักตัวเองไม่ได้เลยคนที่รักตัวเองไม่เป็นคือคนที่เขาไม่รู้ว่าเขาต้องรักตัวเองแล้วเขาต้องดูแลตัวเองแบบไหนถ้าเขาไม่รู้เขาต้องดูแลตัวเองแบบไหนในยามลำบากแล้วเขาจะดูแลเราในยามลำบากได้อย่างไรเรเนี่ยดูแลตัวเองไม่ได้นะฮะเพราะเรยังไม่รักตัวเองเลยเรไม่รู้ตัวเองต้องการอะไรเรเสียแม่ไปก็จริงแต่เรเอาเหตุผลของการเสียแม่นั้นมาทำร้ายตัวเองตั้งแต่เด็กมันไม่เด็กขาดเหมือนกับทำตัวเหมือนเด็กขาดความอบอุ่นนะฮะเหมือนกับว่าต้องเรียกร้องความสนใจทำนู่นทำนี่เพื่อจะให้พ่อมาหาเขาทำให้ตัวเองเหมือนถึงจะติดคุกด้วยซ้ำเพื่อให้พ่อเข้ามาหาเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบมันทำร้ายตัวเองจนเกินไปติดเหล้าติดยาติดทุกอย่างบุหรี่เอาหมดโดยเพราะรู้สึกว่าชีวิตนี้ฉันไม่ต้องการใครอีกแล้วฉันไม่ได้แคร์ใครอีกแล้วฉันตายตามแม่ฉันไปได้ก็ดีฟิลมันเป็นแบบนั้นมันไม่ได้รักตัวเองตั้งแต่ความคิดแล้วอะแล้วเขาจะรักมิวได้ยังไงความรู้สึกดีต่อมิวแค่รู้สึกเขาอยากจะปกป้องมิวเขาแค่รู้สึกชอบเท่านั้นเองความชอบมันนำมาซึ่งความเหนี่ยวรั้งความอยากจะอยู่ใกล้ๆความอยากจะมีแอคทิวิตี้ร่วมกันเหมือนที่เชื่อมพูดมันเป็นแบบนั้นจริงๆเราอยากจะอยู่ใกล้ๆเขาทำอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างใกล้ๆเขาโดยที่ลืมไปว่าจริงๆแล้วเรารักเขาหรือเปล่าเราแคร์เขาหรือเปล่าคนที่รักกันเป็นเขาไม่ทำแบบนี้นะฮะแต่กลายว่าเรากลับแบบตามใจมิวเพื่อที่จะอยู่ใกล้มิวเป็นทุกๆอย่างได้ก็เพื่อมิวโดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองรักตัวเองในแบบไหนนะและกับมีสิทธิ์ไปหึงหวงแซนด้วยนะเพราะจริงๆแซนคือสิ่งที่มาตกตะกอนในใจว่าลึกๆเขารักนะ
แต่แค่เขารู้สึกว่าตอนนี้มันมีของที่เขาต้องการมาตลอดในชีวิตนั่นคือมิวอะอยู่ตรงหน้าเขาก็ต้องคว้าสิ่งนั้นไว้ก่อนแล้วก็ทิ้งแซนไว้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตัวของเรย์ก็คือจริงตัวของเรย์ก็คือทำทุกอย่างเพื่อมิวแล้วก็พามิวเสียไปด้วยและขณะที่จังหวะนั้นมิวมันก็ไม่มีเหลืออะไรแล้วเหมือนกันมันก็ตามเรย์ไปคนที่จะรักกันจริงครับมันต้องเจอคนแบบท็อปคือท็อปถึงจะมีเรื่องผิดก็จริงนะฮะแต่อย่าลืมนะความสัมพันธ์มันไม่มีใครถูกใครผิดหรอกครับมันอยู่ที่เหตุและผลในจังหวะตอนนั้นมันอยู่ที่ว่าเรารับเหตุและผลตอนนั้นได้หรือเปล่าถ้าเราไม่ได้ก็ปล่อยไปเหมือนที่เราบอกว่าบางทีไม่ต้องเลือกทั้งมิวไม่ต้องเลือกทั้งเรย์เลยไปเจอคนอื่นเจอที่คนที่ดีกว่านี้ไปเลยแต่สุดท้ายเนี่ยถ้ามันไม่มีตัวเลือกแล้วมาเทียบกันเราจะเห็นว่ามิวกับท็อปท็อปดีกว่าเยอะนะครับผมคือท็อปเขาไม่ได้พามิวเสียนะท็อปเขาข้อรักมิวแล้วถึงเขาจะทำผิดแค่เรื่องนั้นคือสร้างความไปมีอะไรกับบอสตันทำให้เสียความไว้ใจไปแต่ลึกๆเขายังรักมิวแบบสุดๆรักแบบคนปกป้องดูแลจริงๆที่ไม่ใช่รักแบบเรย์ครับงั้นเรื่องพยายามจะให้เห็นว่าเนี่ยแหละเห็นไหมบางครั้งความผิดพลาดมันต้องคุยกันด้วยเหตุผลและยอมให้อภัยก่อนไม่ใช่ไปประชดชีวิตทำนู่นทำนี่โดยที่ไม่ได้คุยกันจริงๆจังๆเลยและกลับไปเดินทางผิดอีกต่างหากให้ตัวเองรู้ตัวนะว่าผิดก็ถือว่าเดี๋ยวรอให้มิวเขารับวิบากกรรมไปนะครับผมแต่ตอนนี้เขาก็ได้ท็อปอยู่ในอ้อมอกแล้วเนาะก็เดี๋ยวรอดูท็อปเขาจะทำยังไงให้เขากลับมาเป็นคนเดิมได้เขาคงต้องชนะใจผ่านครอบครัวเขาแล้วแหละทั้งแม่กับแม่เราจะเห็นตัวอย่างต่อไปเนาะแม่กับแม่ของมิวเนาะมาเยี่ยมเนาะเดี๋ยวคนต้องทำคะแนนตอนนั้นกับครอบครัวของมิวแทนทีนี้มาตัวแสบของเราแล้วก่อนตัวแสบไปบอสตันก่อนบอสตันนางก็ได้อีกแล้วนางได้น้องของเชื่อมไปอีกคนนึงคือแบบเฮ้ยเธอมันก็ตัวท็อปตัวปังของเธออยู่นะคือคนมันมีสไตล์ครับคนมันมีความเป็นปัจเจกคนมันมีความเป็นตัวเองสูงเวลาคนเจอคนแบบนี้คนส่วนใหญ่มันจะรักแล้วมันก็รู้สึกว่าเราอยากจะได้เขารู้สึกเขามีเสน่ห์จังเลยมันก็ได้เป็นเสน่ห์ของตัวบอสตันเองนะฮะบางครั้งเราก็อยากได้เองก็ทำร้ายคนอื่นบางครั้งไอ้นี่ก็ไปเอาน้องเชื่อมเดี๋ยวก็ไปมีเรื่องกับเชื่อมอีกนะครับผมแต่สุดท้ายก็เขามายั่วเราเองเราจะห้ามใจได้ยังไงเนาะกลายเป็นว่าตอนนี้รู้สึกว่าตอนนี้บอสตันนะถ้าเทียบกับเรย์แล้วบอสตันยังดีกว่าเรย์ให้ภาษีดีกว่าส่วนของนิกก็แบบโอ้โหเธอทำกับเขาแบบนั้นแล้วเนาะมันมีความไม่ไว้ใจมากๆแล้วคนที่มันยิ่งทำอะไรลับหลังทำให้ไม่ไว้ใจกันแล้วเอาเรื่องเขาไปแชร์กันมันกลับมาคบกันมันยากอยู่แล้วแต่นิกก็ยังติดกับบอสตันอยู่ไงยังนึกถึงบอสตันอยู่ตลอดจริงๆบอสตันก็แอบนึกถึงนิกนะแต่ก็ยากคู่นี้ต้องอีกสักพักนึงเลยกว่าจะกลับมาคู่กันได้แต่จะเห็นว่า EP หน้านิกจะไปเจอกับพี่แดนเนาะพี่แดนเนี่ยชอบนิกแน่นอนดูสิว่าจะเป็นยังไงรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับมาเจอกันนิกอาจจะเจอคนที่ดีกว่าก็ได้ใครจะไปรู้กลับมาตัวแสบของเราแล้วเรย์นะครับผมเรย์เนี่ยจริงๆเห็นไหมทุกคนบอกว่าเรย์เป็นคนดีเรย์เป็นคนดียังไงเรื่องไม่ได้ทำให้เรย์เป็นคนดีแบบนั้นนะฮะเรื่องแค่พยายามทำให้เรย์เหมือนเป็นคนดีเฉยแต่จริงๆเรย์เลวที่สุดเลวหนึ่งในคนที่เลวที่สุดของเรื่องก็คือเรย์นะฮะเขาทำเลยไม่ทำอะไรโดยที่ไม่รักตัวเองเลยและไม่รักเพื่อนไม่แคร์ใครเลยแคร์แค่ตัวเองว่าตอนนั้นรู้สึกยังไงให้โลกทุกอย่างหมุนรอบเขาต้องการมีความสุขแซนเชื่อมทุกๆคนหมุนรอบเขาแค่เอาพลังทั้งหมดไปแคร์แค่มิวคนเดียวแต่การที่เขาแคร์มิวเขากับทำร้ายทุกๆคนโดยไม่รู้ตัวนะฮะเราถึงบอกว่าการที่เขาไปแฉเพื่อนบนโต๊ะบนทุกๆอย่างในร้านเหล้าวันนั้นน่ะและเชื่อมกับมิวยังให้อภัยคิดผิดหรือเปล่าคนที่ทำแบบนี้ได้ถึงจะอ้างว่าเมาก็ตามครับผมแต่คุณเมามันเกิดจากคุณไม่รักตัวเองแล้วคุณก็กลายเป็นพลอยไม่รักคนอื่นไปด้วยนะอย่าอ้างความเมาครับบางทีมันมาจากจิตใต้สำนึกถึงบอกว่าใครที่บอกว่าว่าคนเขาเมาต้องเข้าใจเขานะไม่เข้าใจคนเมามันมาจากจิตใต้สำนึกถ้าจิตใต้สำนึกมันเป็นแบบนั้นน่ะซึ่งมันคิดแบบนั้นเขาคิดแบบนั้นจริงๆมันควรเป็นเพื่อนกันหรอจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ควรก็ได้นะเราไม่ควรมีเพื่อนแบบนี้หรือเปล่าลองกลับไปคิดดูเรื่องนี้นะครับผมทีนี้คนสุดท้ายพี่โยเนี่ยเป็นตัวแทนของหลายๆคนที่พี่เคยดูดวงมานะฮะคือเป็นคนแบบนี้จริงๆกลัวความรักประสบการณ์ความรักแย่มากแต่ใจก็อยากจะสู้อยากจะเดินต่ออยากจะลองกับใครสักคนนึงอยากจะเข้าไปจีบเขาแล้วก็เริ่มไปจีบเขาก่อนสุดท้ายพอจะจีบเขาถึงจุดๆหนึ่งแล้วพอเขาถล่มเข้ามาในวงเขตของเราแล้วเราก็กลับผลักเขาออกไปอีกรอบนึงเพราะเรากลัวการมีความรักกลัวทุกอย่างจะเหมือนเดิมคนแบบโยมีเยอะมากนะครับผมแต่ถามว่าจริงๆแล้วมันผิดตั้งแต่ตอนที่เธออยากจะกล้าเริ่มใหม่แล้วถ้าเธอคือบางคนมันไม่รู้ตัวไงว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นอยู่ในใจพอมาถึงจุดๆหนึ่งมันค่อยกลับมามันกลับมาสะกิดใจสิ่งที่เป็นแผลเก่าอีกแล้วแต่ตอนนั้นมันกลับว่าคิดตัวเองว่าแข็งแรงดีแล้วมันเลยไปจีบเขาใหม่อยากจะหาคนใหม่มาดามคนเก่าคิดแบบนั้นแต่จริงๆตัวเองไม่แข็งแรงดีพอเลยเพราะฉะนั้นควรสำรวจตัวเองบ่อยๆนะครับว่าตัวเองพร้อมแล้วจริงๆหรือยังตัวเองพร้อมจริงๆหรือเปล่าก่อนที่จะไปต่อคนอื่นก่อนจะไปจีบคนอื่นนะ
ใจตัวเองพร้อมจะเปิดให้เขาเข้ามาอยู่ในใจจริงๆหรือเปล่าบางทีมันยากนะครับตอบไม่ได้น่าสงสารเหมือนกันแต่ก็ต้องยอมรับว่าบางครั้งคุณต้องรู้ตัวก่อนนะฮะว่าการที่คุณจะเปิดรับใครสักคนหนึ่งคุณต้องพร้อมที่จะมีใจให้เขาคุณต้องเห็นภาพเลยว่าคุณจะอยู่กับเขาได้ต่อไปถ้าคุณไม่เห็นแบบนั้นคุณอย่าเพิ่งมีดีกว่าโอเควันนี้ประมาณนี้ครับผมติดตามตอนต่อไปได้ติดตามต่อไปน่าจะโหมันนะฮะ EP หน้าน่าจะเห็นหลายๆมุมมองมากขึ้นนะฮะรอติดตามได้เลยกับเรื่องนี้ Only Friends กับ EP ที่9วันนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามได้ทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย